ใกล้เทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่แล้วเมนูที่ขาดไม่ได้เลยก็คือฟรุตเค้กวันนี้มาชวนทำฟรุตเค้กสูตรนุ่มละมุนหอมกรุ่นอัดแน่นด้วยผลไม้หมักเร้ารำสูตรเค้กในช่วงเวลาพิเศษที่คนรักเบเกอรี่จะต้องไม่พลาดเริ่มจากการเตรียมผลไม้แห้งจะใช้ผลไม้แห้งหลากหลายชนิดหั่นเป็นชิ้นเล็กไม่ต้องละเอียดจากนั้นผสมด้วยน้ำส้มจะใช้เป็นน้ำส้มสดตามด้วยเร้ารำจากนั้นใส่น้ำผึ้งลงไปเพื่อนๆจะใส่ผงซินนามอนด้วยก็ได้แต่สูตรนี้แจ็คไม่ได้ใส่คนส่วนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันจากนั้นใช้ฟิล์มถนอมอาหารปิดไว้แล้วนำไปแช่ตู้เย็นหมักไว้อย่างน้อย1 สัปดาห์ในระหว่าง1 สัปดาห์ที่หมักไว้แจ็คจะนำออกมาคนส่วนผสมทุกๆ2 วันจากนั้นก็แช่ไว้เหมือนเดิมหมักจนครบ1 สัปดาห์แล้วเราก็มาทำส่วนผสมกันเลยค่ะเริ่มจากการร่อนแป้งแจ็คจะใช้แป้งเค้กและผงฟูร่อนรวมกันไว้1 รอบเสร็จแล้วก็พักแป้งไว้ก่อนจากนั้นมาเตรียมไข่แจ็คใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน3 ฟองใส่กลิ่นวานิลลาลงไปเสร็จแล้วคนให้เข้ากันพักไว้ต่อไปเราก็มาตีเนยใส่เป็นเนยเค็มเป็นเนยที่มีความเย็นไม่แข็งแล้วก็ไม่นิ่มเกินไปตีเนยให้อ่อนนุ่มจากนั้นก็หยุดเครื่องและปาดส่วนผสมจากนั้นใส่น้ำตาลทรายลงไปใส่เป็นน้ำตาลทรายแดงและน้ำตาลทรายจากนั้นตีเนยและน้ำตาลให้เข้ากันตีจนส่วนผสมเข้ากันดีขึ้นฟูเล็กน้อยเมื่อเข้ากันดีแล้วก็หยุดเครื่องปาดชามผสมขั้นตอนต่อไปเรามาใส่ไข่ที่เราเตรียมไว้แจ็คแบ่งใส่ 4-5 ครั้งใส่ไข่ลงไปแล้วก็เปิดสปีดความเร็วกลางตีจนส่วนผสมเข้ากันดีจากนั้นหยุดเครื่องแล้วปาดชามผสมแล้วก็ใส่ไข่ลงไปอีกตีส่วนผสมด้วยความเร็วปานกลางตีจนเข้ากันดีจากนั้นหยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งไข่หมดใส่ไข่ครั้งสุดท้ายแล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันขั้นตอนนี้อาจจะมีส่วนผสมที่เหลวบ้างก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราใส่แป้งลงไปก็ไม่เหลวแล้วจากนั้นทยอยใส่แป้งลงไปแจ็คแบ่งใส่3 ครั้งสลับกับนมสดโดยใส่แป้งลงไปก่อนจากนั้นคนคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็เทนมลงไปครึ่งหนึ่งตีด้วยความเร็วปานกลางให้เข้ากันจากนั้นหยุดเครื่องปาดชามผสมแล้วก็ใส่แป้งลงไปครั้งที่2คนให้คลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วใส่นมที่เหลือลงไปแล้วก็เปิดสปีดความเร็วกลางตีจนส่วนผสมเข้ากันดีตีจนเข้ากันดีแล้วก็หยุดเครื่องและปาดชามผสมใส่แป้งที่เหลือลงไปทั้งหมดจากนั้นก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันตีจนเข้ากันดีแล้วก็หยุดเครื่องปาดชามผสมขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำผลไม้ที่เราหมักไว้มาใส่ลงไปตักแป้งเค้กใส่ผสมลงไปในผลไม้คนคลุกเคล้าให้เข้ากันจากนั้นนำไปเทใส่ในส่วนผสมเสร็จแล้วก็คนส่วนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันให้ทั่วเลยค่ะแจ็คใส่ผลไม้ไปประมาณ250 กรัมเพื่อนๆจะใส่มากกว่านี้ก็ได้ตามชอบจากนั้นก็นำไปเทใส่พิมพ์ค่ะใส่เป็นถาดฟอยล์เบอร์4571จะอบได้3 ฟอยล์และได้ถ้วยฟอยล์เล็กอีก1 ถ้วยเป็นเบอร์4032ถาดฟอยล์4571แจ็คใส่น้ำหนักอยู่ที่300 กรัมใส่ส่วนผสมลงไปหมดแล้วก็ปาดหน้าให้เรียบเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศเสร็จแล้วเราก็จะนำเข้าอบกันเลยค่ะแจ็คอบที่อุณหภูมิ170 องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมวางไว้ชั้นล่างของเตาอบใช้เวลาประมาณ45 นาทีแต่ฟอยล์เล็กจะสุกก่อนฟอยล์เล็กใช้เวลา35 นาทีเมื่อเค้กสุกแล้วก็นำออกจากเตาเช็คสุกด้วยการใช้ไม้สะอาดจิ้มลงไปถ้าไม่มีเศษเค้กแฉะติดออกมาก็คือสุกแล้วแจ็คใช้น้ำผึ้งผสมน้ำร้อนเล็กน้อยทาบนหน้าเค้กตอนที่เค้กยังร้อนเค้กของเราก็จะมีความฉ่ำแล้วก็หอมยิ่งขึ้นจากนั้นเราก็จะพักไว้ในตู้เย็น1 คืนวันต่อมาเราก็มาตัดเค้กชิมกันได้เลยค่ะฟรุตเค้กสูตรนี้ยิ่งแช่เย็นก็จะยิ่งอร่อยขึ้นเนื้อเค้กนุ่มมากหอมกรุ่นทั่วบ้านเลยค่ะคริสต์มาสและปีใหม่นี้อย่าลืมมาลองทำฟรุตเค้กอร่อยๆกันค่ะ
เป็นเค้กที่ใช้เวลาทำนาน เนื่องจากจะต้องหมักผลไม้ไว้อย่างน้อย 1-2 สัปดาห์ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วถ้าใครลองทำได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ